ฉันยังขาดหวังกับเรื่องของเราได้อยู่ใช่ไหมฉันแค่อยากขอให้รักของเรายังไม่จบได้ไหมไม่น่าไปหวังไว้มากมายผู้หญิงคนนี้ชื่อไอรินทุกคนบอกว่าเธอร้ายจนคล้ายเดวิลฉันจ้างพนักงานมาเพื่อคิดงานให้ฉันถ้าฉันต้องคิดงานเองงั้นก็ลาออกกันหมดเลยดีไหมแต่สำหรับผมเธอคือพี่ไอผู้น่ารักโอ๊ยทำอะไรเนี่ยเลอะหมดแล้ว ลูกชิ้นส่วนผมชื่อน้ำชาแต่ใครๆก็มักเรียกว่าคุณหมอน้ำชามากกว่าโอ้ยเจ้าชานี่เพิ่งเรียนจบแล้วเพิ่งมาทำงานได้ไม่นานมีลูกค้ามาติดแล้วเหรอเนี่ยคุณหมอชาคะรับทำวัคซีนที่บ้านไหมคะเขาไม่ทำงานอะไรแบบนั้นหรอกค่ะเพราะว่าฉันไม่อนุญาตใช่ครับผมกับพี่ไอเราคบกันเอ๊ะไม่ใช่สิเราแอบคบกันต่างหากล่ะก็บอกไปเลยสิว่าเราคบกันไม่ได้เด็ดขาดเลยนะทุกอย่างดูเหมือนเรื่องรักต่างวัยธรรมดาใช่ไหมครับแต่อยู่ดีๆเธอก็ขอเลิกผมโดยไม่มีเหตุผลตั้งแต่พรุ่งนี้เราไม่ต้องติดต่อกันแล้วนะทำไมอะรำคาญไงแต่หมาบางตัวที่โง่เนี่ยแล้วยังรอพี่อยู่ตรงเนี้ยก็มีนะชากับหนูอินเขาเป็นแฟนกันใช่ปะอยากกลับไปคบกับน้ำชาเหรอจินก็เป็นคนดีปูว่าจินก็คงจะดูแลเราได้ดีเหมือนกันสองคนนั้นก็คบกันตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมต้องทำหน้าขนาดนั้นไอมันเพื่อนฉันไม่ใช่เพื่อนแกพี่ไอไปไหนอะผมไม่ยอมจริงๆเปล่าๆเดี๋ยวคนก็ไม่ได้ยินหรอกไอโกรธผมเมื่อไหร่จะเลิกเรียกแบบนี้สักทีอะพี่แก่กว่าเธอตั้ง7 ปีนะบอกผมเถอะนะว่าพี่โกรธอะไรผมมันไม่ใช่ทุกคนที่จะมีชีวิตที่ง่ายดายเหมือนชานะอยากจะทำอะไรก็ทำงั้นเราก็มาผ่านมันไปด้วยกันสิครับซอยเซนเนี่ยมันมีขั้วแม่เหล็กตรงข้ามอยู่เพราะมันจะได้บินเข้าหากันเสมอแกจะคบเขาได้ไงเขาแก่แกตั้งกี่ปีทางออกที่ดีที่สุดสำหรับฉันตอนนี้คือการแต่งงานเธอก็อยู่ส่วนของเธอแล้วไม่ต้องมายุ่งกับหลานฉันอีกเด็ดขาดตราบใดที่ผมยังอยู่ผมสาบานได้เลยว่าคุณจะไม่มีทางได้แต่งงานกับพี่ไอแน่นอนเจ็บทุกครั้งเลยพี่ก็ดีหายไปผมจะไม่มีวันลืมเรื่องที่เกิดขึ้นที่นี่คาแรคเตอร์ของคุณหมอน้ำชาเนี่ยก็เป็นคนที่คลั่งรักมากนะครับคือเป้าหมายในชีวิตในเรื่องของเขาเนี่ยก็คือต้องการจะทำยังไงก็ได้ให้แต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งมองว่าเรื่องความรักเนี่ยเป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตเขาอย่างเช่นแบบถ้าเกิดว่าเขามีเคสต้องผ่าตัดหรือว่าต้องทำงานที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาพร้อมจะทิ้งทุกอย่างแล้ววิ่งไปหาผู้หญิงคนนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับคุณหมอน้ำชาเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นสัตวแพทย์สัตว์ใช่ไหมครับเขาก็จะรักสัตว์ทุกชนิดจริงๆนะครับอย่างเราอย่างเงี้ยคือไม่ได้รักจิ้งจกขนาดนั้นไม่ได้รักงูขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยพวกสัตว์แปลกๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราเข้าไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ไม่เป็นไรนะฉันจะช่วยแกเองแต่แกต้องให้ความร่วมมือนะโอเคเป็นนักธุรกิจสาวมากความสามารถเป็นกรรมการบริหารบริษัทของครอบครัวค่ะเป็นคนแบบเขาเรียกว่าอะไรปากไม่ค่อยตรงกับใจเท่าไหร่แต่ว่าอยู่ในที่ทำงานเนี่ยก็จะพูดตรงๆคือเก่งในที่ทำงานอะตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงานแล้วนะฉันไล่นายออกในที่ทำงานก็จะเป็นผู้หญิงเก่งมั่นใจเด็ดขาดแบบที่ตึ๊ดทำงานแบบก็คือเป็นคนทำงานเก่งอะท
ำอะไรก็ประสบความสำเร็จแต่ว่าพอมาในเรื่องของความรักเนี่ยก็จะเป็นอีกคาแรคเตอร์นึงเลยอะเป็นคนที่ทำไมดูเหมือนเข้าใจยากดูเหมือนปากไม่ตรงกับใจตลอดเวลาอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆเหมือนเขาก็จะมีเหตุผลของเขาคว้างแก้วแบบจะกันลงพื้นแก้วแตกอะไรเงี้ยมีคนไม่ได้ดั่งใจอะไรเงี้ยก็จะแบบคว้างปากกาใส่อะไรเงี้ยสั่งงานลูกน้องไปลูกน้องคิดไม่ได้ไม่ถูกใจก็จะแบบลูกน้องก็ถามว่าเราจะทำยังไงดีเราก็จะบอกว่าถ้าทำเองก็งานก็ไม่ต้องจ้างพวกคุณแล้วสิก็จะแบบเป็นคนตรงๆอ่ะแบบตรงมากฉันจ้างพนักงานเพื่อมาคิดงานให้ฉันถ้าฉันต้องคิดงานเองฉันจะจ้างทุกคนมาทำไมคะงั้นก็ลาออกให้หมดเลยดีไหมล่ะวินมองอึ๊กก่อนนี้เสร็จแล้วก็แกล้งเขาดีกว่าอมยิ้มแล้วทำเป็นรับแบบทะเลนที่เล่นอีกเลยยืนเท่นิดนึง โอเคได้ เป็นเงี้ย ได้ครับเดี๋ยวผมจัดให้ผมจะเท่กว่านี้โอเคการร่วมงานกับวินเนี่ยเขาจะดูเป็นคนเหมือนกับเงียบๆไม่ค่อยแสดงความคิดเห็นอะไรแต่เขาฟังเหมือนน้ำที่ไม่เต็มแก้วอ่ะคือมันเหมือนกับว่าเขาจะมาแบบแก้วเปล่าๆเลยจะว่างมาเลยว่างในที่นี้ไม่ใช่ไม่ทำการบ้านนะแต่เขาพร้อมให้เราเติมพร้อมที่จะให้เราใส่เพื่อที่จะทำออกมาอะไรเงี้ยเติมไปเรื่อยๆแล้วแบบเราก็จะเห็นการแสดงที่แบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะเลยฉีดยาคุมในสัตว์เนี่ยอันตรายมากเลยนะครับอาจจะกระทบถึงชีวิตเขาได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยต้องรีบผ่าตัดอย่างเดียวเลยครับหลักๆแล้วอันนี้เราต้องยอมรับว่าน้องเขาเป็นคนค่อนข้างแบบกลัวสัตว์อะบางชนิดน้องแพ้ขนแมวด้วยแล้วก็มีสัตว์หลายๆอย่างที่แบบบางครั้งพี่บอกวินต้องจับนะวินต้องจับอันนี้สงสารมากคือเขาเล่นกับหมาได้แต่ว่ากับแมวเนี่ยเขาแพ้ขนแมวก็มีบทหลายๆตอนที่เราต้องปรับนะครับแล้วก็มีตัวกระรอกบินที่พี่ก็ต้องให้เขาจับมีหลายๆตัวที่บางทีพี่บอกวินต้องจับบางทีพี่แบบว่าไม่เอาวินต้องจับอะไรเงี้ยเขาจะอะไรเงี้ยแต่เป็นสัตวแพทย์ไงยังไงต้องแบบมันต้องคลุกกับสัตว์เยอะแล้วมันถ่ายที่คลินิกสัตว์เยอะด้วยอยากป้อนไหมฝืนหน่อยพี่ฟินนะอยากป้อนไหมแล้วไปทำอะไรตรงนั้นน่ะไม่ทานนะทางด้านการแสดงของเขานี่ก็คือต้องบอกก่อนว่าบทหมอน้ำชาเนี่ยเป็นบทที่ขายเสน่ห์เพราะว่าด้วยแบ็คกราวด์ของหมอน้ำชาเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีสู้เพื่อความรักเขารักนางเอกเขาจะสู้เขารู้สึกว่าเขารักนางเอกอะทำไมนางเอกถึงทิ้งเขาไปแบ็คกราวด์ของตัวละครตัวนี้มันไม่ได้มีปมครอบครัวอะไรเยอะแต่ว่าในคิวหลังๆเนี่ยเริ่มมีดราม่ามาละพอมันมีความดราม่าเนี่ยก็แบบโอ้โหก็ต้องบิวกันประมาณนึงเพราะวินเขาก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์เรื่องอกหักหรืออะไรอยู่แล้วนะผมไม่เข้าใจเลยอะว่าทำไมเราต้องเลิกกันด้วยทั้งที่เรายังรักกันอยู่เลยอะผมไม่เข้าใจเลยว่าต้องบิวกันเขาก็ทำได้นะครับให้ acting coach คุยให้อะไรเงี้ยคิวหลังๆนี่แบบโอ้โหดราม่ากระจายบางวันร้องไห้ตาบวมแบบ 4-5 ซีนติดกันอะเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่ท้าทายเพราะว่าท้าทายกับสัตว์เนี่ยแหละครับ รู้สึกว่าคือเราเป็นคนที่ในตอนแรกเลยนะครับเราไม่ได้อินกับสัตว์ขนาดนั้นแล้วก็เรามีโอกาสได้เลี้ยงน้องหมาเพิ่มขึ้นอะไรได้อยู่กับสัตว์มากขึ้นอะไรเงี้ยก่อนหน้านี้นะครับเราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเราเริ่มเป็นคนที่แบบกลายเป็นรักสัตว์ขึ้นมาแล้วอะไรครับแล้วพอได้มาเล่นเรื่องนี้คือเราต้องเป็นหมอสัตวแพทย์ซึ่งจะต้องมีความรักสัตว์อยู่แล้วซึ่งเราก็รู้สึกว่าพอถึงเวลาจริงมันสามารถเอาเข้ามาจูนได้ในเรื่องตรงนี้คือที่กองเนี่ยเขาจะมีคุณหมอที่เป็นเจ้าของโรงพยาบาลสัตว์นั้นอยู่แล้วเนี่ยครับเขาก็จะมาสอนวิธีการผ่าตัดนะว่าต้องจับมีดยังไงเราต้องทำอะไรก่อนเราต้องเปิดแผลก่อนหรือว่าเราต้องปิดแผลยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับพวกข้อมูลเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สอนผมหน้างานนะครับวุ่นวายคือด้วยความที่น้องเขาเนี่ยเราต้องการให้เขาอยู่ตรงนี้หันหน้าทางนี้เขาก็จะเอาละคานของเขาหันหน้าไปทางนู้นบ้างหันหน้าไปทางนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็อันนั้นผมว่าน่าจะเป็นความยากของมันที่แบบจะต้องพอถึงเวลาถ่ายไม่มาอยู่ตรงนี้วิ่งไม่นู่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะวุ่นวายนิดหนึ่งอีกัวน่าเนี่ยคือตัวมันจะแบบประมาณนี้ครับแล้วก็เหมือนกิ้งก่าแค่ผิวสัมผัสมันเราก็รู้สึกว่าเราจะต้องเล่นกับมันแต่เรามองทะลุไปนู่นเรามองไปกำแพงข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกกลัวเฮ้ยโอ้พางตัวซะเนียนเชียใครมันมาอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่มีขนาดถึงเอาไม่อยู่เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เขามาจะเป็นสัตว์ที่ถูกฝึกแล้วอย่างน้องหมาแต่ละตัวที่มาก็คือฝึก
เป็นหมาที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนประจำอะไรอย่างเงี้ยครับน้องก็จะพอฟังคำสั่งได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ มองอะไรกัน ไม่มีอะไรทำหรือยังไง นี่มันก็ผ่านมาตั้งนานแล้วยังคิดวิธีเพิ่มยอดขายไม่ได้เลย มินไม่เคยทำงานด้วยกันเลย แล้วก็เคยเห็นเขาเล่นละครนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะก็พอเขามาเล่นซีรีส์เรื่องนี้ก็คือต้องบอกเขาในเรื่องของจังหวะไม่ต้องคมมากค่อยเล่นจังหวะน้อยลงอ่ะให้มีความธรรมชาติมากขึ้นมีความแบบไม่จังหวะมากอันนี้เขาเข้าใจเขารู้ว่าตอนนี้เขาเล่นละครตอนนี้เขาเล่นซีรีส์ตอนนี้เขาเล่นหนังก็จะทำการบ้านดีพี่ว่าหลักๆของคู่นี้คือต้องเคมีเลยอะแต่ตอนที่พอเขาเล่นกันที่ตอนเวิร์กช็อปมันไม่มีปัญหาก็คือมันก็ได้ทำให้แบบเขาค่อนข้างพลิ้วเวลาเข้าฉากอยู่ด้วยกันแต่ว่าปัญหาของมินเนี่ยคือเขาจะเป็นคนแบบเทคแรกแรงดีมากพลังเยอะดราม่าจะพลังเยอะโหน้ำตาไหลพากอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราพลาดโอกาสทองนั้นไปอาจจะมีเทค2ให้นิดนึงแต่พอเทค3มินก็จะเดินมาพี่กูไม่มีน้ำตาแล้วอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ต้องใช้วิธีอีดิทหรือว่าตัดต่อเอาอะนะครับเพราะว่าบางครั้งพอภาพแคบเขาได้อีกคนไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็ต้องให้เขาเล่นส่งกันตลอดอยู่แล้วเพราะมันเป็นเหมือนทีมเวิร์กอะนะนอกนั้นไม่มีปัญหาอะไรเขาค่อนข้างอึดนะครับทำงานแบบถ่ายวันนึง10 กว่าซีน20 ซีนไม่มีปัญหาเลย แล้วคนเนี้ยย่อยกระดูกเองได้ใช่ไหมเอาไปกินเองเลยบ่นดีนะ คือรู้สึกว่ามันเป็นบทที่แบบกุ๊กกิ๊กน่ารักใสๆมันดูเป็นอะไรที่แบบเหมือนเวลาเราดูซีรีส์เกาหลีอ่ะการเล่นซีรีส์อ่ะมันให้ความธรรมชาติมากกว่ามันเหมือนกับมนุษย์เราในความเป็นจริงอะค่ะเราไม่ได้ขาวหรือดำแต่เราคือตรงกลางซึ่งทุกๆวันของเราอ่ะเราสามารถเป็นอะไรก็ได้เมื่อวานเราอาจจะเป็นคนที่ดีมากแต่วันนี้เราอาจจะแบบไม่รู้สิเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเราจนเราเศร้ามากจนเราเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นในซีรีส์อ่ะทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปมีสิ่งตกกระทบแล้วก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นซ้ำๆจนแบบหล่อหลอมเป็นตัวละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าซีรีส์มันให้ความรู้สึกจริงอ่ะจะร้ายก็ไม่ใช่แบบอยู่ดีร้ายเรื่องเนี้ยมันต้องดูอ่ะคือใครร้ายใครไม่ร้ายเงี้ยบางทีดูไม่ออกนะเขินนะตื่นเต้นแล้วก็เกรงตอนแรกๆครับค่ะผมเองก็เขินนะแล้วก็แบบทำตัวไม่ถูกเราคุยเรื่องหมากันเยอะมากเยอะกว่าคุยกันเรื่องบทอีก คือหลักๆอันนี้ต้องบอกเลยพี่ไม่ได้เป็นคนรักสัตว์เลยไม่เลี้ยงสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงเนี่ยอันนี้คือแบบฉันยังขาดหวัง